ถ้าวันนี้คุณเอาแต่หาเงินแต่คุณยังไม่รวยสักทีลองทำสิ่งต่อไปนี้ดูครับสวัสดีครับผมโค้ชบอลนะฮะวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านการเงินโดยเฉพาะเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยแต่สิ่งที่เขามักจะพยายามทำในชีวิตจริงนั่นคือเขาเอาแต่หาเงินเป็นหลักนั่นเองแล้วหลายต่อหลายครั้งเนี่ยความรู้สึกของเขาเนี่ยที่เขาเอาแต่หาเงินเป็นหลักมันก็ทำให้เขาไม่รู้สึกมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นนั่นเองครับปัญหาที่สำคัญมันเกิดจากการที่ว่าเขาดันไปเริ่มต้นจากวิธีการหาเงินครับทั้งที่ในความเป็นจริงถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะรวยนะคุณต้องเริ่มต้นจากคำว่าวิธีคิดก่อนครับเพราะไม่อย่างนั้นก็ไม่แปลกครับที่คนส่วนใหญ่เนี่ยหาเงินได้มากเท่าไหร่สุดท้ายเขาก็ไม่รู้สึกมั่งคั่งร่ำรวยสักทียิ่งในสภาวะที่เศรษฐกิจไม่ดีวิกฤตเกิดขึ้นทั้งโควิดที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งอย่างตอนนี้นะครับหลายต่อหลายคนที่เคยเป็นคนที่หาเงินได้เยอะมากๆแต่สุดท้ายตอนนี้เขาก็ไม่สามารถรู้สึกถึงความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นได้นั่นเองหรือพูดง่ายๆหาเงินได้แทบตายแต่ก็ไม่รวยสักทีฮะเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกพวกเราอย่างนี้นะครับก่อนที่คุณจะสามารถเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยได้คุณต้องเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณเองซะก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่มีทางเลยครับที่คุณจะเข้าใกล้คำว่ามั่งคั่งร่ำรวยในความรู้สึกของคุณแต่ก่อนที่ไปฟังรายละเอียดกันนะครับว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนสักนิดนึงนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Bond Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและถ้าใครนะที่คุณคิดว่าคุณอยากจะสนับสนุนช่อง Bond Happiness Investor นะปัจจุบันตอนนี้นะผมมีทำกลุ่ม Membership ขึ้นมานะครับซึ่งในกลุ่มนี้ผมจะมีทำคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาวนะที่จะปล่อยในทุกๆวันเลยนะครับยกเว้นช่วงวันหยุดโดยแน่นอนในกลุ่มตรงนี้เราจะมีการพูดกันเกี่ยวกับเรื่อง mindset ด้านการเงินบ้างการลงทุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นการลงทุนใน Bitcoin หรือแม้กระทั่งการลงทุนในทองคำหรือตลาดหุ้นนอกเราก็จะมีแชร์และแบ่งปันแทรกกันเข้าไปด้วยเช่นเดียวกันแต่หลักๆเราจะพุ่งเป้าไปที่ตลาดหุ้นไทยนะครับถ้าคุณเป็น1คนนะครับที่อยากจะเรียนรู้เรื่องพวกนี้นะครับค่าสมัครเพียงแค่200 บาทเท่านั้นสมัครง่ายๆครับแค่กดเป็น membership หรือว่าสมาชิกช่อง Bond Happiness Investor กดสมัครแค่นี้ได้เลยนะครับค่าสมัครตรงนี้ถือว่าเป็นการสนับสนุนและเลี้ยงกาแฟให้ผมและทีมงานกันไปนะครับผมแต่นอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่เกิดว่าติดตามช่อง Bond Happiness Investor มาโดยตลอดหรือเป็น FC ชาว Bond Happiness Investor แล้วคุณคิดว่าคุณเป็น1คนที่อยากจะเรียนรู้ในช่องนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินบ้างการลงทุนบ้างไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นไทยการลงทุนในหุ้นนอกการลงทุนใน Bitcoin หรือการลงทุนในทองคำถ้าคุณสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องพวกนี้นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้ที่ช่องทาง Line แอดเลยนะครับสอบถามเข้าไปทางแอดมินพร้อมจะตอบอยู่เรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับและข่าวดีคือตอนนี้ผมมีทำโปรโมชั่น Mid Year Sale ให้ด้วยเช่นเดียวกันลดกันสูงสุดถึง 36% เลยถ้าใครสนใจทักเข้าไปที่ช่องทาง Line แอดได้เลยนะครับผมเราย้อนกลับมาที่เรื่องราวที่เราคุยกันวันนี้กันดีกว่านะครับคุณรู้ไหมล่ะครับว่าจริงๆแล้วถ้าวันนี้เนี่ยคุณอยากจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยคุณต้องเริ่มต้นจากการคิดเหมือนคนรวยก่อนนะครับแต่สิ่งที่สำคัญจริงๆคือคนรวยส่วนใหญ่บนโลกใบนี้ฮะเขาไม่ได้เริ่มต้นจากการมีต้นทุนนะครับแต่สิ่งที่เขามีเหมือนกันนั่นคือเขามีวิธีคิดแบบที่คนรวยเขามีกันจริงๆครับและนั่นถึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาสามารถจับเงินล้านได้เรื่อยๆจับเงิน10 ล้าน100 ล้านพันล้านเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่องและมันก็ยังคงอยู่กับเขาเหล่านั้นนั่นเองเพราะผมอยากจะบอกพวกเราอย่างนี้นะครับเท่านี้เนี่ยคุณเป็น1คนที่ยังคงคิดแบบเดิมคอยแต่จะหาเงินอยู่อย่างเดิมสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นคือต่อให้คุณหาเงินได้มากขนาดไหนก็ตามครับเงินมันก็หมดได้เหมือนกันนั่นเองถ้าคุณไม่มีวิธีคิดแบบคนรวยนะฮะหรือบางคนเนี่ยเรียกได้ว่าชีวิตเนี่ยถูกหวยนะครับโอ้โหได้เงินมาเป็นก้อนเลยแต่เคยได้ยินข่าวกันไหมล่ะครับว่าโอ้โหได้เงินมาก้อนใหญ่แต่สุดท้ายเงินก็หมดหายไปอยู่ดีนะครับเพราะปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือเขาไม่ได้เป็นคนรวยก่อนนั่นเองคีย์สำคัญมันอยู่ที่ว่าคุณต้องคิดแบบคนรวยก่อนนะครับคุณถึงจะมีสิทธิ์ที่จะกลายเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยได้ฮะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เนี่ยใครมีความคิดว่าฉันจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยได้ฉันต้องรีบพุ่งเป้าไปที่การหาเงินให้ได้เยอะๆนะครับผมอยากจะบอกคุณอย่างนี้นะครับว่าอย่าเพิ่งรีบหาเงินครับถ้าวันนี้เนี่ยคุณไม่รู้วิธีที่จะทำให้เงินสามารถทำงานแทนคุณได้เลยนะครับอย่าเพิ่งรีบตั้งเป้าไปที่การหาเงินเยอะๆอย่างเดียวเท่านั้นครับแต่สิ่งที่คุณควรจะต้องรู้ด้วยนั่นคือรู้จักวิธีการให้เงินทำงานแทนคุณด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะสิ่งที่เราถูกพร่ำสอนกันมาโดยตลอดนั่นคือให้ขยันเรียนแล้วก็ไปสมัครทำงานดีๆจะได้เงินเดือนเยอะๆแล้ววันหนึ่งจะได้เป็นเจ้าคนนายคนมีชีวิตหรือครอบครัวที่มีความสุขแปลว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องมีเงินซึ่งผมอยากจะบอกว่าความคิดแบบนี้เป็นจุดตั้งต้นที่ทำให้คนส่วนใหญ่
ผิดพลาดฮะแต่วันนี้ถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยมันอาจจะขัดกับแนวคิดหลายสิ่งหลายอย่างสักเล็กน้อยนะครับนั่นคือลองเริ่มต้นจากการที่อย่าพึ่งใช้ชีวิตรีบพุ่งเป้าไปที่การหาเงินอย่างเดียวครับแต่จงเริ่มต้นในการมองหาวิธีที่ให้เงินเนี่ยทำงานแทนคุณด้วยครับและการที่คุณจะสามารถทำแบบที่ผมว่าได้นะครับมันจำเป็นต้องใช้3 mindset ตรงนี้เลยนะครับอย่างแรกนั่นคือหยุดทำงานเพื่อเงินครับเพราะแน่นอนครับจากสิ่งที่เราได้รับคำพร่ำสอนมาโดยตลอดครับมันมักจะทำให้คนส่วนใหญ่ครับพุ่งเป้าไปที่การทำงานเพื่อแลกกับเงินเป็นหลักครับและหลายต่อหลายครั้งคุณก็มักจะพุ่งเป้าไปที่การวิ่งหาความมั่นคงทำให้ได้รับเงินเดือนแล้วทำให้คุณรู้สึกถึงความมั่นคงแต่คำถามคือเศรษฐกิจอย่างปัจจุบันนี้มันก็เป็นตัวสะท้อนหรือโควิดที่ผ่านมามันก็เป็นตัวสะท้อนครับว่าการที่คุณได้เงินเดือนอย่างสม่ำเสมอตลอดไปนะครับแต่คุณไม่ได้มีวิธีการที่ทำให้เงินทำงานแทนคุณสุดท้ายมันก็กลายเป็นว่ามันไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่ใครต่อใครหลายคนรู้สึกกันนะครับและถ้าวันนี้คุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยด้วยสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำคือรู้จักที่จะสร้างระบบครับให้เงินเนี่ยมันทำงานแทนคุณขึ้นมาให้ได้ครับนั่นไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ต้องทำงานคุณไม่ต้องทำอะไรใดๆมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่วันนี้สิ่งที่คุณควรจะต้องพุ่งเป้าคือทุกอย่างที่คุณทำเน้นไปที่การสร้างสิ่งที่เรียกว่าทรัพย์สินต่างหากครับไม่ใช่พุ่งเป้าไปที่การสร้างรายได้ออกมาให้เป็นเงินเดือนนะนี่คือ mindset ข้อแรกเลยนะครับ mindset ข้อที่2ครับนั่นคือคุณจำเป็นต้องเข้าใจครับว่าความรู้ทางการเงินมันมีความสำคัญมากกว่าจำนวนเงินครับเพราะผมรู้จักคนจำนวนเยอะมากครับที่เรียกได้ว่าหาเงินเก่งมากๆครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเขาขาดความเข้าใจทางด้านการเงินเขาไม่มีความรู้ด้านการเงินเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันสิ่งที่ตามมามันกลายเป็นว่าเขาหาได้เท่าไหร่สุดท้ายเขาก็ใช้มันจนหมดนั่นเองหลายคนคุณเคยเป็นอย่างนี้หรือเปล่าล่ะครับถ้าคุณเคยเป็นแล้วไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นอีกนะครับพิมพ์เข้ามานะครับว่าฉันจะไม่เป็นแบบนั้นอีกนะฮะอย่างที่ผมได้บอกไปสิ่งที่คนรวยเขารู้เนี่ยและทำเนี่ยนั่นคือเขาเซตกับตัวเองเสมอครับว่าจริงๆแล้วเงินเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เครื่องมือและมันเป็นเครื่องมือที่ช่วยอำนวยความสะดวกสิ่งต่างๆหรือทำให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการแต่จริงๆสิ่งที่มันสำคัญมากกว่าคือสมองต่างหากครับที่เขาจะต้องฝังกับตัวเขาเองครับว่าทุกครั้งที่เขาได้เงินมาทุกครั้งที่เขาจะหาเงินเข้ามาเขาจะใช้สมองเพื่อคิดครับว่าเขาจะใช้เงินนั้นไปเพื่ออะไรเขาจะได้เงินนั้นมาเพื่ออะไรด้วยเช่นเดียวกันนะครับและที่สำคัญไปกว่าคือเขาจะตัดสินใจใช้เงินที่ได้มาตรงนั้นยังไงดีเพื่อทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นได้ครับหรือยังคงสร้างทรัพย์สินอย่างต่อเนื่องครับและ mindset ข้อที่3ซึ่งสำคัญมากๆและเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่มีเลยนะครับนั่นคือคนรวยจะเรียนรู้เรื่องของการอ่านสิ่งที่เรียกว่างบการเงินครับเพื่อให้เขาเนี่ยเข้าใจครับว่าจริงๆแล้วณปัจจุบันนี้เขากำลังถือครองทรัพย์สินอยู่หรือเปล่าและที่สำคัญเลยทุกการใช้เงินของเขาใช้เงินได้อย่างคุ้มค่าอยู่หรือเปล่าอันนี้สำคัญมากๆครับเพราะแน่นอนครับถ้าพูดถึงคำว่าคุ้มค่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้รู้ซึ้งด้วยซ้ำครับรู้เพียงแค่ขอให้มันถูกเขาคิดว่าคุ้มค่าแล้วซึ่งจริงๆไม่ใช่นะถูกไม่ได้แปลว่าคุ้มค่าเสมอไปนะครับสิ่งสำคัญมันคือคุณสร้างทรัพย์สินอยู่หรือเปล่าล่ะฮะเพราะปัญหาที่คนส่วนใหญ่มักจะเป็นคือเขาไม่สามารถแยกได้ครับว่าอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าทรัพย์สินอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าหนี้สินเช่นวันนี้เนี่ยเรียนจบมาทำงานหมาดๆเลยเขาก็ถูกพร่ำสอนมาว่าทำงานมาต้องซื้อบ้านซึ่งถ้าเขาคิดไปต่อเขาจะรู้ทันทีว่านั่นคือภาระที่เกิดขึ้นแล้วภาระที่เกิดขึ้นในระยะยาว30 ปีตรงนั้นเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินสำหรับเขาจริงหรือเปล่าหรือไม่มีบ้านก็ต้องมีรถเข้ามาทันทีรถยิ่งหรูหราหมาเห่าดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันทั้งที่ในความเป็นจริงสิ่งที่คุณควรจะต้องคิดคือทรัพย์สินที่แท้จริงมันคือสิ่งที่คุณถือครองมันหรือมีมันสามารถนำพาให้เราเนี่ยมีเงินไหลเข้ากระเป๋าสตางค์ของเราได้มากขึ้นตรงนี้ต่างหากคือสิ่งที่เรียกว่าทรัพย์สินแต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้พิจารณาเรื่องพวกนี้เลยนะครับและถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่ไม่ได้พิจารณาเรื่องพวกนี้เลยมันยากมากๆที่คุณจะกลายเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองแล้วบางคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าโอ้อยากรวยเหรอฉันต้องกระโดดเข้าไปลงทุนแต่คุณอย่าลืมครับถ้าวันนี้เนี่ยคุณตั้งต้นจากการที่คุณยัง manage เรื่องของการเงินยังไม่ได้เลยแล้วคุณกระโดดเข้าไปลงทุนคุณไม่คิดบ้างเหรอครับว่าการลงทุนของคุณมันก็จะสะท้อนการเงินของคุณแล้วมันก็จะทำให้การเงินของคุณเนี่ยคุณหมุนเงินจากการลงทุนตรงนั้นเข้ามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันต่อไปสุดท้ายการลงทุนของคุณมันจะสร้างการเติบโตให้คุณในระยะยาวได้ยังไงจริงไหมล่ะครับลองไปคิดดูนะแปลว่าวันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจำเป็นต้องฝึกให้ตัวคุณมีวิธีคิดแบบคนรวยเพราะถ้าคุณมีวิธีคิดแบบคนรวยคุณจะใช้เงินคุณจะบริหารเงินคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบเดียวกับคนที่เขามั่งคั่งร่ำรวยครับและถ้าวันนี้คุณไม่รู้นะครับว่าคุณจะเริ่มต้นทำยังไงให้คุณมีวิธีคิดแบบคนรวยลองเริ่มต้นด้วยการลงทุนให้สมองของคุณมีความฉลาดมากขึ้นในด้านการเงินครับลงทุนให้สมองของคุณมีวิธีคิดแบบคนรวยมากกว่าคนส่วนใหญ่ดูครับ
และแน่นอนพอคุณฝึกสิ่งนั้นมันจะสามารถทำให้คุณรู้ได้ครับว่าวันนี้คุณกำลังให้เงินทำงานแทนคุณหรือคุณกำลังทำงานเพื่อแลกกับเงินกันแน่ครับก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ไปปรับใช้กันดูก็แล้วกันนะครับและสำหรับใครก็ตามถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมสักนิดนึงผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและถ้าใครนะที่คุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่สนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความรู้ทางด้านการเงินนะครับผมมีคลาสที่จะทำเป็นคลาสวิดีโอเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่เราจะพูดเกี่ยวกับ Money Literacy หรือว่าความฉลาดทางด้านการเงินที่นำพาคนที่ได้เรียนครับมีชีวิตที่อยู่รอดในด้านการเงินหรือกลายเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยในด้านการเงินเกิดขึ้นได้นะครับถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะเรียนรู้ในสิ่งนี้นะครับสนใจอยากจะเรียนรู้ไปด้วยกันก็ทักเข้ามาที่ช่องทาง Line แอดได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า ML นะฮะก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันนะครับฝากทิ้งเอาไว้สุดท้ายและท้ายที่สุดเลยก็แล้วกันนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นคนที่เข้าใจเงินคุณจะเป็นหนึ่งคนที่เข้าใจในชีวิตครับผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่องบอล Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม